ริก4สวัสดีครับสวัสดีค่ะพบกับเฟรลี่เดย์ชีวิตสดใหม่ทุกวันเปิดประสบการณ์ใหม่ไปด้วยกันโอเคมาเปิดวิดีโอให้ป๋าดูเอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นพริกไทยเกลือซีอิ๊วแล้วก็ไวน์หมักนำพริกไปต้มแล้วต้มเสร็จแล้วเอาออกมาเตรียมกระเทียมกับอะไรนะขิงตามพริกโอเคใส่น้ำมันใส่ลงไปใส่พริกคั่วพริกให้หอมก่อนเดือดพุดเลยโอเคแล้วใส่ไก่ลงไปคั่วคนทีนี้ก็ตัดออกมาโอ้แดงมากเลยโอเคเรียบร้อยแล้วไปลุยกันโอเคได้เวลามาจับไก่ดำกันพอดีไก่ที่บ้านเราเลี้ยงคือเป็นไก่ดำเราก็ใช้ไก่ดำแล้วพอเราเลี้ยงไก่ดำเราก็ไปเจอแมวดำมีผู้ช่วยด้วยเดี๋ยวให้ดูนี่ไงมีผู้ช่วยมาช่วยกันจับด้วยชื่อตัวนี้ชื่ออะไรนะชิโต๊ดเจอไก่แต่เจอแมวน้อยไปเลยไปด้วยกันไปนี่ไก่อยู่ข้างบนปล่อยเลยลูกปล่อยเลยให้เขาตามหนูไปน้องแมวไปล่าไก่กันโอ้ไก่ดำฮะนี่ไก่ดำไอ้รีวิ่งมาเลยจับเลยเร็วไปโอเคทีนี้ก็ลุยหน้าครัวกันจำได้ไหมจำสูตรได้ไหมเตรียมป๋าด้วยนะเดี๋ยวแบ่งงานกันทำนะโอเคป๋าจำได้นี่ถ้ากลัวเผ็ดแล้วก็ใส่พริกขี้หนูพริกนี้ต้องไปต้มก่อนใส่พริกขี้หนูสักแค่นี้พอข้าป๋าไปเผ็ดโดย3 เม็ดดูได้กินแล้ว4 เม็ด5 เม็ดพริกขี้หนู5 เม็ดนะตอนแรกก็บอกว่า3 เม็ดแล้วเพิ่มมา4 เม็ดก็เพิ่มมา5 เม็ดแล้วเราจะใช้พริกนี้แทนพริกนี้ไม่เผ็ดอันเนี้ยใหญ่ไม่เผ็ดจะใช้แทนกันได้อยู่กินเป็นไง ไม่กินได้อยู่ลองดูใส่เข้าไปว่าได้เวลาเอาไก่ออกมาหรือยังก็ยังไม่ต้องหั่นไก่เลยลูกใน YouTube ที่เราดูเขาของเขาคือไก่ขาวของคือไก่ดำใช่แล้วอย่างหนึ่งสูตรอาจจะไม่เป๊ะแต่ก็ลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไหมตำให้ละเอียดแล้วก็กระเทียมโอเคป้าสอนหนูจับงี้อันนี้หนูจับงี้เพื่อไม่ให้มันโยกหนูจับงี้เสร็จปุ๊บหนูเน้นนะเน้นโอเคนี่อะไรเลยเนี่ยไก่ดำที่บ้านเลี้ยงเองโอเคหั่นเป็นชิ้นตามคลิปโอเคทีนี้ก็มาแยกส่วนไก่ดำยังสดแยกปีกก่อนมาที่ตัวเมียหรือตัวผู้ตัวเมียที่เราจับได้ตัวเมียโอเคแยกปีกออกมาหั่นชิ้นจับตัวผู้จังเลยจะได้กินงอนเดี๋ยวนะเอาตัวผู้แยกส่วนนอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นโอเคแบ่งหน้าที่กันทำเนาะก็ตามไปแยกน่องก่อนยังไม่ละเอียดเลยละเอียดเป็นของเลยพริกได้แล้วครับก็เอามาให้มันเย็นก่อนโอเคทีนี้ไก่เราได้แล้วหั่นเรียบร้อยอาจจะใหญ่กว่าในคลิปนิดนึงชอบชิ้นโตๆใช่ไหมเขาลูกสาวชอบชิ้นโตๆมาทีนี้มาใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยพริกไทยแล้วตามด้วยเหล้าเหมือนน้ำเปล่าเลยมันคือเหล้าขาวดูสิ อันนี้เราใช้เหล้าขาวแทนเพราะเราไม่มีเหล้าจีนเหมือนที่เขาทำเราก็ใช้เหล้าขาวใส่ลงไปเลยทีนี้ก็ซีอิ๊วเราใส่ซีอิ๊วเข้าไปคนให้เข้ากันโอเคเนื้อข้าวทีนี้ก็ขิงกระเทียมตำให้ละเอียดก่อนใจเย็นอันนี้หมักไว้ก่อนทีนี้เราต้องใส่พริกทีหลังอันนี้เราไม่ได้ตามคลิปทั้งหมดนะ
เอาตามเทคนิคของเรา เพราะว่า มันล่วงลัก เท เว คนิ ลา คของเราผสมกับเทคนิคของเขาไง ถูกต้องหั่นพริกให้ได้ชิ้นเล็กๆนี่อยู่กับหยุดโอเค ทีนี้โขลกให้เข้ากันให้ละเอียดเลยลูกเบาๆโอเคค่อยๆโขลกไปลูก แล้วก็ใช่ไหมก็ขอกันใช่ไหมจิ๊บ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  มันต้องช่วยกัน มันต้องช่วยกันใช่ไหมเอาทีนี้เราเปลี่ยนงานกันแล้วครับลูกสาวตัวน้อยเมื่อยมือแล้วครับ ยากเหมือนกันนะเนี่ยยากอันนี้เกินไป โอเคนี่กลับไปที่เดิมเลยเพราะป่าจะเตรียมผัดละ เมื่อยเกินไปอันนี้ก็เมื่อย สู้ให้กำลังใจตามสิคิวป่าต้องรอไงป่าจะรอผัดละหนูก็ทำไปโอเคช่วยกัน ไม่ได้ช่วยด้วย อย่างนี้จะช่วยกันเนาะเสริมแรงเข้าไปโอเคหอมแก้มหน่อยเนี่ยขอกำลังใจหน่อยอ้อแก้วมือ โอเคโอ้โหไม่ละเอียดละแค่นี้พอแค่ทีนี้ได้เวลาลงกระทะกันใส่น้ำมัน เสียงเข้มจังเลยว่ะ ตามด้วยโป๊ยกั๊ก ปุยกัก เซนนามอน เซนามอนมันชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี้ โอ้ยลืมไป 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกเราใส่4 ลูกเพราะเราชอบโอเคใส่ไปใบเบใช่ไหมใบเบเขาในวิดีโอเขาใส่กี่ใบลืมไม่ช่วยกันจำเลยงั้น2 ใบเนาะ บ๊าบา 3 ใบ ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยกันจำไม่ได้จำเลยค่ะ ยังดีนะประพันธ์จำได้หน่อยไอพี่สูโทษหนูนะ อ้าวทำไมต้องช่วยเลยเนี่ย มาเล่น แป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาคั่วให้หอมๆเอ้ยเราลืมใส่นี่ปลาเจ้า อะไรเหรอ ปลาเจ้าเกิดลืม แป๊บนึง เดี๋ยวไปเทน้ำปลากินหน่อยใส่เข้าไปปลาเจ้าเราชอบแบบให้ลิ้นชาๆใส่นิดหน่อย ทีนี้ก็ใส่พริกที่ลูกสาวตำไว้อาจจะตำไม่ละเอียดเท่าไหร่ผัดให้หอม แล้วค่ะ โอ้โห น่ารักไปเปล่า หนูกินยัง กินแล้ว โอเคเดี๋ยวให้หนูหน่อยโอเคจะช่วยผัดไหม สอน อย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6ลองดูสิลองใส่ปลาถึงไหมลองดูเลย1 2 3 4 แล้ว ไม่จับอย่างนี้นะ 7 ปลาสอง1 2 3แล้วก็พริก4 5 6 1 2 3 4 5 6ร้อนเราไปกันเดี๋ยวป้าจะใส่ไก่ละโอเค ทีนี้ได้เวลาลงไก่ดำแล้ว ไก่ดำสมุนไพรออร์แกนิกเลี้ยงเองที่บ้านใครอยากชิมทักมา
เอาน้ำมาให้แล้วเหรอ ปาเอามากินดู โอเคมาดูดูใกล้ๆเห็นไหมมาจากพริกหอมมากเลย หอม น้ำจะน้ำกิน เดี๋ยวเอาอย่างงี้ อี ไม่ปลาสูตรกลิ่นแล้วก็ใส่กลิ่นให้ อีไม่เอาไม่อยู่แล้ว หอมไหม ไม่หอมเลยค่ะ โอเคได้กินหอมไหม หอมมากเลย แต่ป๋าว่าน่าจะเผ็ดนิดนึงนะก็ลองดูป๋ารู้จักนิสัยหนูดี ขอแค่อร่อยและเป็นสิ่งที่หนูชอบเผ็ดแค่ไหนหนูจะสู้ตายโอเคกิ๊กเบาไฟตัดแล้วนะ อันนี้มาปล่อยเลย มันจะติดเผ็ดอาปาตอนแรกก็ลินไม่ค่อยกินมดแล้วพอเห็นอาหารนี่เขาเต้นติดเลย หิวเลยใช่ไหมโอเคเรียบร้อยแล้วนะ เขาใช้ไก่ขาวเราใช้ไก่ดำแต่หอมแน่นอน เดี๋ยวมาชิมกัน และแล้วก็ถึงเวลาอันโอชะลุยเลย ชิม อร่อยไหมทีนี้ป๋าต้องถามต่อเผ็ดไหม นิดนึงเอาน้ำมาหนูกินหน่อย โอเคน้ำเร็วสู้ไหมหนูสู้ไหมเมนูนี้ สู้นะแสดงว่าอร่อย เมนูนี้อร่อย บรรจุเลยลูกบรรจุเป็นเมนูประจำบ้านโอเคเราจะทำกินบ่อยๆอร่อยมากยั่วลืมบอก เอาเรื่องก่อนถ้าจะคล้ายให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึง10,000 เอางั้นเลยเหรอโอเค แล้วอยากให้ทำเมนูไหนเพื่อนๆสามารถแท็กเข้ามาได้นะฮะแท็กเข้ามาเลยว่าอยากให้เราลองทำเมนูไหน พี่ปู่ย่าตายายน้องๆไง โอเคพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายน้องๆโอเคจัดไปตามที่ลูกบอกโอเคอร่อยมากแล้ววิดีโอหน้ามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวขอเวลากินให้หมดเกลี้ยงก่อนโอเคลาแล้วบ๊ายบาย